บนโซเชียลแชร์ว่ามีอาหารบางชนิดแม้ไม่มีน้ำตาลหรือรสหวานเช่นแป้งไขมันหรืออาหารรสจัดหากกินมากเกินไปก็อาจจะทำให้เสี่ยงเป็นเบาหวานได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรคต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับมีอาหารที่ไม่หวานแต่หากกินมากก็เสี่ยงเป็นเบาหวานได้จริงไหมครับถูกต้องครับอาหารที่ไม่หวานเช่นพวกแป้งเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตพวกนี้จะเปลี่ยนในร่างกายให้เป็นน้ำตาลได้แล้วเบาหวานนี่เกิดจากอะไรครับเบาหวานความจริงแบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ๆนะครับจะรู้จักกันดีก็คือ2ประเภทหลักก็คือประเภทที่1และประเภทที่2ประเภทที่1เนี่ยเกิดจากร่างกายไม่มีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่ออินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ดึงน้ำตาลจากในเลือดไปใช้ในเซลล์ร่างกายทำให้น้ำตาลสูงในเลือดประเภทที่2เนี่ยก็จะเกิดจากตับอ่อนผลิตอินซูลินไม่เพียงพอแล้วก็เกิดจากภาวะร่างกายมันต้านฮอร์โมนอินซูลินทำให้เซลล์ร่างกายไม่สามารถเอาน้ำตาลไปใช้ได้อย่างพอเพียงใครบ้างครับที่เสี่ยงเป็นเบาหวานก็ประเภทที่2จะพบเยอะพบในผู้ใหญ่ 80-90% เบาหวานประเภทที่2เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากกรรมพันธุ์ความอ้วนเกิดจากภาวะที่มาร่วมกันนะครับความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงแล้วก็อายุที่มากขึ้นก็ทำให้ตับอ่อนทำงานน้อยลงแล้วก็ทำให้เกิดภาวะต้านอินซูลินมากขึ้นแน่นอนการกินหวานๆก็มีส่วนการที่ทานอาหารรสหวานอาหารที่มีน้ำตาลสูงก็ทำให้เกิดเบาหวานได้ในคนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเช่นบางคนถ้ามีกรรมพันธุ์นะครับแล้วก็ยิ่งทานหวานก็ยิ่งทำให้เกิดเบาหวานมากขึ้นแต่ที่เขาแชร์ว่าอาหารที่ไม่หวานอย่างแป้งก็เสี่ยงจริงไหมครับอันนี้ถูกต้องครับอาหารแป้งก็เช่นขนมปังเส้นข้าวนะครับพวกนี้รสไม่หวานแต่เปลี่ยนในร่างกายให้เป็นน้ำตาลพวกนี้กินมากเกินไปก็ทำให้เกิดเบาหวานขึ้นได้ในคนที่มีความเสี่ยงเขาบอกว่าไขมันกินมากก็เสี่ยงเป็นเบาหวานก็มีส่วนที่ถูกต้องครับสาเหตุหนึ่งของเบาหวานเกิดจากไขมันในเลือดสูงเราทานไขมันเยอะๆนะครับ1ก็คือไขมันสูงในเลือด2ก็คือทำให้ไขมันไปพอกที่พุงไขมันที่พุงเป็นตัวไขมันที่ไม่ดีนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะต้านอินซูลินทำให้ฮอร์โมนที่เอาน้ำตาลไปใช้เนี่ยใช้ไม่ได้ดีก็จะเกิดเบาหวานได้อาหารรสจัดก็เสี่ยงด้วยเหรอครับถ้าอาหารที่รสจัดแต่เราทราบส่วนประกอบข้างในเช่นส้มตำใส่น้ำตาลปี๊บน้อยมากเลยแต่ใส่เป็นมะนาวใส่เป็นพริกแทนเพื่อชูรสก็ถือว่าไม่มีความเสี่ยงแต่บางอย่างเราไม่ทราบส่วนประกอบนะครับไปทานที่ร้านแล้วรสจัดมากเลยแต่เขาใส่น้ำตาลมาเป็นส่วนประกอบรสจัดอื่นๆเช่นรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสเค็มเนี่ยครับจะกลบน้ำตาลทำให้เราไม่ทราบว่าอาหารนั้นหวานแบบนี้ทุกคนที่กินอาหารพวกนี้กันมากๆก็เสี่ยงเป็นเบาหวานทั้งนั้นเลยสิครับก็แล้วแต่กรรมพันธุ์แล้วก็แล้วแต่ปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับเช่นบางคนก็กรรมพันธุ์ไม่มีเลยแล้วก็รูปร่างผอมไม่มีภาวะต้านอินซูลินเลยทานเยอะก็ไม่เกิดแต่บางคนเนี่ยกรรมพันธุ์อันนี้แม้แต่ทานนิดเดียวก็จะเกิดแล้วนะครับและคุณหมอมีข้อแนะนำการกินที่ไม่เสี่ยงเบาหวานแบบนี้ครับพวกน้ำหวานของหวานแล้วก็ผลไม้หวานพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับทานหวานเยอะๆต่อให้ไม่มีเบาหวานก็อาจจะมีความเสี่ยงเป็นไขมันในเลือดสูงมีความเสี่ยงอ้วนซึ่งนำไปสู่โรคอื่นๆดังนั้นก็ควรจะทานน้อยๆสิ่งสำคัญคือเลี่ยงน้ำตาลพวกน้ำตาลเทียมนะครับก็สามารถมาใช้ทดแทนได้แต่อย่างไรก็ตามการที่ทานน้ำตาลเทียมก็มีข้อเสียทำให้ติดหวานนะครับแต่ถ้าดีที่สุดคือไม่ทานหวานเลยจะดีมากครับดังนั้นสรุปแล้วเรื่องอาหารไม่หวานแต่เสี่ยงเป็นเบาหวานได้นี่เป็นยังไงครับจริงและแชร์ต่อได้ครับดังนั้นไม่ใช่แค่รับประทานอาหารรสชาติอร่อยที่ถูกปากแต่รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ถูกกับสุขภาพด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ดีๆนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์